ได้ยินชัดนะโอเคผมมีเวลา20นาทีนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยท่านไหนมาจากคอร์ปอเรทบ้างครับก็คือโบรกเกอร์ก็คือประกันยกมือให้ผมดูนิดนึงได้ไหมครับโอเคท่านไหนมาจากสตาร์ทอัพบ้างครับก็คือเป็นโฟลเดอร์นี่แหละโอเคหลากหลายเนาะกระจัดกระจายทีนี้โจทย์ที่ผมได้รับมาวันนี้นะก็ innovation driven leadership เรามาลองค่อยๆทำความเข้าใจกันดูขอเล่าแบ็กกราวด์คร่าวๆสั้นๆนะครับผมชื่อนพนะครับพงศธรธนบดีพัฒน์นะหลายคนก็จะรู้จักในชื่ออาจารย์นพเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่ธรรมศาสตร์สอน global executive MBA นะครับแต่ว่าพาร์ทหนึ่งเนี่ยจริงๆผมทำสตาร์ทอัพมาก่อนตอนอายุ21เนี่ยผมมาพิชชิ่งที่นี่นะมาพิชชิ่งที่นี่เลยตอนนั้น21ก็คืออายุ21เนี่ยประมาณปี3ขึ้นปี4แล้วผมเรียนวิศวะคอมนะแล้วโปรเจกต์แรกเนี่ยผมก็มาพิชเป็นโปรเจกต์สตาร์ทอัพเกี่ยวกับประกันภัยนี่แหละที่นี่เลยห้องนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนั้นได้เงินลงทุนก้อนแรกไป1 ล้านเหรียญสหรัฐตอนนั้นซึ่งสมัยนั้นมันเยอะมากสมัยนี้ก็ยังเยอะอยู่นิดนึงแต่คีย์เวิร์ดก็คือพอได้ทุนสตาร์ทอัพมาแล้วไงต่อพยายามที่จะทำให้มันโตไปหน่อยนึงแล้วก็มันก็ไม่ได้โตไปได้อย่างที่คิดมากนะครับก็เลยครั้งแรกสุดเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะทำได้สิแต่ว่าพอทำไปมันท้าทายกว่าที่คิดเยอะแล้วส่วนหนึ่งก็เลยคิดว่าสงสัยเราน่าจะไม่รู้แล้วละว่าเราไม่รู้อะไรตอนนั้นก็ตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อนะครับผมไปเรียนที่ Harvard Executive Education กลับมาแล้วผมก็ได้มีโอกาสไปทำงานเป็น CEO อยู่ที่ DLC ซึ่งก็เป็นบริษัทในเครือของ DTGO ก็คือคุณบีทิพพรเชยรวนนท์ไปทำตอนนั้นเนี่ยก็เลยได้ตกผลึกหลายอย่างสุดท้ายก็ออกมาทำบริษัทเดิมของตัวเองที่เริ่มไว้ตอนนั้นนะครับแล้วก็รวมกับบริษัทลูกที่ชื่อว่า Edu Group International อันนั้นก็เป็นพาร์ทหนึ่งแต่ว่าที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าอย่างนี้ครับผมเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าจริงๆแล้วทำไมสตาร์ทอัพมันโตยากจังคือเมื่อกี้พอได้ซาวเสียงพี่ๆอ่ะแล้วผมได้เห็นว่ามีพี่จากคอร์ปอเรทด้วยผมก็เลยจะขอเปลี่ยนเนื้อหาก็คือเพิ่มมานิดนึงตอนผมไปที่ทำสตาร์ทอัพครับแล้วผมไปอยู่ที่อเมริกานะที่หนึ่งที่ผมไปอยู่เนี่ยคือผมได้ทุนจากกระทรวงดิจิทัลไปอยู่ที่พาโลอัลโตเนี่ยก็คือเป็นแถวเบย์แอเรียเขาเรียกว่าซิลิคอนวัลเลย์น่าจะพอเคยได้ยินเนาะประเด็นก็คือตรงนั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างมันมีอยู่บริษัทหนึ่งชื่อ Plug and Play เคยได้ยินไหมฮะมีใครเคยได้ยิน Plug and Play บ้างครับโอเค Plug and Play หรือว่า Y Combinator เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นตัวกลางเป็นอยู่ตรงกลางเขาเรียกว่า Ecosystem ผมอยากเล่าเรื่องนี้ให้หน่อยหนึ่งนะก่อนที่เราจะแตะเรื่อง Leadership กันเพราะว่าบริษัทนี้จริงๆแล้วก่อตั้งนะครับโดยเจ้าของโรงรถแห่งหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยมีคนมาเช่าโรงรถเขาก็คือลารีเพจกับเซอร์เกรบินเจ้าของ Google นะสองคนนี้ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าก็เลยจ่ายเป็นหุ้นและไอ้คนนี้มันเป็นคนของคอร์ปอเรทมาก่อนเคยทำงานในคอร์ปอเรทพอเคยทำงานคอร์ปอเรทเสร็จก็เลยรู้ว่าคอร์ปอเรทเนี่ยต้องการอินโนเวชันคือคอร์ปอเรทมีอะไรดีมีเงินทุนหนามีทุนทรัพย์มีชื่อเสียงมีฐานลูกค้าสตาร์ทอัพมีอะไรดีมีไฟแรงดีแต่สตาร์ทอัพไม่มีอะไรไม่มีเงินไม่มีสายป่านไม่มีอะไรพร้อมเลยถ้าลองเปรียบเทียบกับภาพบนหน้าจอนี้ครับไอ้ภาพนี้ผมได้มาจาก Harvard นะก็เขาบอกว่าในสเตจของบริษัทต่างๆเนี่ยสเตจแรกโตง่ายสุดแต่ก็ตายง่ายสุดเหมือนกันโตง่ายสุดเพราะอะไรครับยอดขายผม1 ล้านครับปีหน้าผมตั้งเป้ารายได้2 เท่า2 ล้านยากไหมไม่ยากมากถูกปะแต่สมมุติผมเป็นคอร์ปอเรทอย่างพี่ๆนะรายได้ 2,000 ล้านนะโตตั้งเป้ายอดขาย2 เท่าเป็นไงฮะจะบ้าเหรอมันจะเป็นไปได้ยังไงทีนี้ Plug and Play คือใคร Plug and Play เนี่ยมันก็เลยเมนทอร์ให้ Google ว่าเฮ้ย Google คุณจะโตเฉยๆไม่ได้นะคุณต้องดูว่า Corporate ต้องการอะไรด้วยพอเมนทอร์ไปอย่างนั้นเสร็จ Google เติบโตประสบความสำเร็จก็คือ IPO ได้ไอ้นี่ก็ได้เงินมาแบบงงๆก็เลยไปเมนทอร์รุ่นน้องคนถัดไปต่อ2 คนนี้ก็คือปีเตอร์ทิลกับอีลอนมัสก์แล้วมันก็เมนทอร์เสร็จไอ้2 คนนี้มันก็ประสบความสำเร็จอีกมันก็เลยบอกว่าฉันก็อาชีพเมนทอร์นี่ก็ดีเหมือนกันนะเขาก็เลยตั้งศูนย์ที่ชื่อว่า Plug and Play ที่ผมเล่าเรื่องนี้ครับเพราะว่าอยากเล่าเรื่อง Plug and Play ให้ทุกคนฟัง Plug and Play ถูกตั้งมาเพื่อสร้าง corporate innovation คำถามคืออะไรมันก็เหมือนงานที่คปภ.จัดอย่างทุกวันนี้นี่แหละครับคีย์เวิร์ดสำคัญคือถ้าบริษัทใหญ่คือ Big Corporate อยากจะลองผิดลองถูกด้วยตัวเองทั้งหมดเลย20 ไอเดีย30 ไอเดียมันน่าจะเป็นเรื่องยากแต่ถ้าสมมุติว่าสตาร์ทอัพเขามีลองผิดลองถูกมาก่อนอันนั้นน่าจะเป็นเรื่องง่ายขึ้น
ผมอยากขอเกริ่นให้ทุกคนฟังอย่างหนึ่งครับว่าบนหน้าจอเนี้ยอันที่มันท้าทายที่สุดคือสเตจที่ 5 ขึ้นไปเป็นสเตจที่ 6 เพราะมันคือจุดที่บริษัทเริ่มถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะทุกธุรกิจเนี่ยเขาเรียกว่าไลฟ์ไซเคิลคือเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็คงอยู่ได้หรือว่าดับไป แต่ถามว่าอยู่ๆมันจะกระโดดขึ้นมาเติบโตอีกครั้งหนึ่งไหมเนี่ยจริงๆคำตอบคือด้วยโมเดลเดิมอาจจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะ Amazon.com เนี่ยที่เจ้าของคือเจฟเบโซสคนที่รวยที่สุดในโลกเขาเริ่มต้นจาก e-commerce ก็จริงแต่อันที่ทำให้ Amazon success ไม่ใช่ e-commerce นะคือตัว web service ก็คือตัว cloud computing คำถามคือใน corporate จะหาตัว innovation ที่เป็น new S curve แบบนี้ได้ยังไงจริงๆแล้วด้วยความที่เวลาเราไม่ได้เยอะนะครับผมอาจจะให้คีย์เวิร์ดไปชื่อว่า disruptive strategy จริงๆคุณเคยได้ยินคำว่า disrupt ไหม disrupt แปลว่าอะไรเป็นมาปฏิวัติถูกไหมเคยได้ยินคำว่า digital transformation ไหมครับคำนี้มาจากอะไรหรอคุณเชื่อไหมจริงๆคนที่นิยามเรื่องนี้คืออาจารย์ผมชื่อว่า professor Clayton Christensen professor Clay บอกว่า digital transformation แบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกันระดับที่ 1 เราเรียกว่า digitization digitization คือเอาของที่มันเป็นอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลเช่นแต่ก่อนจดระเบียนผู้ป่วยอยู่ในกระดาษเอาขึ้นมาเป็นดิจิตอลคือมาสแกนมาอินพุตข้อมูลเราเรียกว่า digitization สเต็ปที่ 2 ยากขึ้นมาเราเรียกว่า digitalization digitalization ก็คือเปลี่ยนกระบวนการเก็บข้อมูลแล้วเปลี่ยนกระบวนการคิดเลยนะไม่ต้องไปใส่กระดาษแล้วเริ่มมาพิมพ์ในคอมพิวเตอร์เลยนั่นเรียกว่า digitalization หลาย corporate เข้าใจเรื่องนี้ผิดคือฉันเปลี่ยนจากกระดาษมาเป็นคอมพิวเตอร์ฉันเรียกว่า digital transformation จริงๆมันยังไม่ได้แตะคำว่า digital transformation เลย digital transformation เกิดจากอะไรครับเกิดจากการเปลี่ยน business model ทั้งหมดทั้งมวลโดยวางโครงสร้าง business model ใหม่ด้วย digital era อันนั้นคือคีย์เวิร์ดที่แท้จริงก่อนทีนี้ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังทำไมเพราะว่าผมอยากขยายความคำว่า digital transformation ตรงนี้นะครับตัว digital transformation เนี่ยที่ professor Clayton Christensen เป็นคนนิยามคำนี้ขึ้นมามันจะมีอยู่คำหนึ่งที่เขาอยากให้เข้าใจเรียกว่า innovator's dilemma นะตรงนี้อยากให้ทุกคนลองตั้งใจฟังนิดหนึ่งนะผมมีตัวอย่างที่จะมาเล่าเรื่อง innovator's dilemma ให้ฟังอยู่ตัวอย่างหนึ่งซึ่งน่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจเลยทุกคนครับตอนผมเรียนที่ Harvard เนี่ยมันจะมีอยู่คำตลกอันหนึ่งที่พวกเราคุยกันก็คือสมัยนี้ TikTok มันมาแรงแล้ว TikTok ทำให้คนสมาธิสั้นลงนั่นคือคนเสพคอนเทนต์แล้วก็ได้รับรู้แล้วก็สรุปถูกไหมชอบสรุปแต่เราไม่สามารถเรียนคณิตศาสตร์6 ปีจากการสรุป2 นาทีได้ถูกไหมอันนี้เข้าใจนะเคยได้ยินคำว่า Xerox ไปไม่รอดหรือว่า Kodak ไปไม่รอดไหมฮะเคยได้ยินคำว่าโนเกียไปไม่รอดไหมเราเคยได้ยินนะแต่คุณเชื่อไหมเรื่องพวกนี้มันคือเรื่องราวใน TikTok ที่เขาเอามาเล่ากันแล้วคำถามคือเรื่องจริงเป็นยังไงถ้าคุณเชื่อว่าโนเกียไปไม่รอดเพราะไม่ปรับตัวผมลองตั้งคำถามนะโนเกียเขาทำอะไรอยู่ล่ะครับในวันที่ยอดขายเขาตกผู้บริหารนั่งเฉยๆแล้วก็ดูยอดขายตกแล้วบอกว่าเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันหรอกคุณคิดว่าผู้บริหารเขาทำอย่างนี้หรอก็ไม่น่าใช่เราเห็นโกดักไปไม่รอดถูกไหมคุณคิดว่าผู้บริหารนั่งทำอะไรอยู่ตอนนั้นนั่งอยู่เฉยๆช่างมันเจ๊งก็ได้เราน่าจะมีความเชื่อว่าผู้บริหารไม่น่าจะทำอย่างนั้นนะงั้นคีย์เวิร์ดของมันคืออะไรล่ะหลายคนบอกเพราะเขาไม่กล้าลงทุนในกล้องดิจิตอลเพราะเขาไม่มีวิสัยทัศน์เรามาลองดูคำนี้ดีกว่าครับเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ตัววิชาที่ชื่อว่า disruptive strategy หรือว่า innovator's dilemma เนี่ยมันมีทฤษฎีหนึ่งที่ผมว่ายังไม่ได้ถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายในไทยนะก็เลยเป็นบริบทหลักที่เอามาเล่าในวันนี้โอเคนะคีย์เวิร์ดคืออย่างนี้ครับทุกคนลองคิดภาพตามผมนะโกดักทำฟิล์มถูกไหมแล้วเขาก็บอกว่ากล้องดิจิตอลมาแต่โกดักไม่ยอมไปลงทุนทำผู้บริหารฉลาดหรือโง่ฮะยังไม่ต้องตอบเก็บคำตอบไว้ในใจก่อนผมมีคำถามที่ 2โตโยต้าทำรถยนต์น้ำมันไม่เห็นเหรอว่ารถยนต์ไฟฟ้ามันมีมาเต็มตลาดแล้วทำไมถึงไม่ทำผู้บริหารฉลาดหรือโง่เก็บคำตอบไว้ก่อนค่อยๆคิดภาพตามผมนะครับโตโยต้ามี Research Center โตโยต้าไม่รู้เหรอว่าพลังงานสะอาดมันจะมาลองคิดภาพตามผมนิดนึง
ก็น่าจะรู้นะก็น่าจะรู้สิแล้วทำไมเขาไม่ทำวิธีที่จะอธิบายเรื่องนี้ได้ง่ายที่สุดนะครับคือวิชาของ Professor Clay นี่แหละเขายกตัวอย่างให้คุณฟังอย่างนี้ทุกคนลองตั้งสติฟังผมนะฮะอุตสาหกรรมหนึ่งที่ผมอยากยกตัวอย่างให้ฟังในวันนี้คืออุตสาหกรรมเหล็กนะเหล็กก็คือไอออนเนี่ยเก้าอี้ตึกนี้เวทีนี้ล้วนประกอบไปด้วยเหล็กหมดเลยอุตสาหกรรมเหล็กครับเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1950 ที่สหรัฐแล้วอุตสาหกรรมเหล็กเป็นอะไรรู้ไหมสามารถที่จะสร้างได้ก็ต่อเมื่อคุณเป็นคนที่มีเงินมากมายแบบนับไม่ถ้วนเพราะว่าการสร้างโรงเหล็กสมัยนั้นเป็นการสร้างโรงเหล็กแบบที่เราเรียกว่า intricate steel mill ก็คือโรงเหล็กขนาดใหญ่มันต้องเจาะภูเขาไฟเอาลาวามาหลอมเหล็กไม่งั้นเหล็กมันหลอมไม่ได้คุณคิดภาพตามผมนะนั่นคือโรงเหล็กสมัยนั้นลงทุนหลักหมื่นล้านดอลลาร์ผลิตเหล็กได้4ประเภทครับประเภทแรกเราเรียกว่า reinforcement concrete bar หรือว่าเหล็กเสริมคอนกรีตเวลาเขาเทคอนกรีตพี่เห็นเหล็กข้างในปะอันนั้นนะเหล็กเสริมคอนกรีตเหล็กประเภทนี้ผลิตง่ายที่สุดไม่ต้องสวยไม่ต้องเนี้ยบและราคาถูกสุดมาร์จิ้นบางสุดมาร์จิ้นบางสุดหมายถึงว่าถ้าผมขายได้100 บาทผมจะได้กำไร7 บาทนี่คือเหล็กประเภทแรกเหล็กประเภทที่2ครับผลิตยากขึ้นมาเขาเรียกว่าเหล็กฉากพวกโครงสร้างเสาคานที่บ้านเราเนี่ยผลิตยากขึ้นต้องการความแข็งแรงมากขึ้นมาร์จิ้นก็ดีขึ้นประมาณ 15%ถัดมาครับผลิตยากกว่านั้นเรียกว่าเหล็กรูปพรรณเหล็กรูปพรรณคือแบบนี้แหละครับที่พวกเราเห็นกันที่มันเป็นรูปทรงเก้าอี้โต๊ะเหล็กรูปพรรณผลิตยากขึ้นมาร์จิ้นดีขึ้นและอันสุดท้ายผลิตยากสุดเรียกว่าชีสสตีลคือเหล็กที่เป็นเหล็กบางๆเหล็กบางๆเหมือนที่อยู่ในเครื่องบินหรือว่าหลังคารถยนต์ของคุณมันต้องแข็งแรงเท่าเหล็กแต่มันต้องบางเหมือนกระดาษผลิตยากนะโอเคนี่คือเหล็ก4ประเภททุกคนคิดภาพตามผมนิดนึงฮะสมมติคุณเป็นคอร์ปอเรทคุณเป็นบริษัทผลิตเหล็กที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐวันนี้ผมมีนวัตกรรมใหม่ที่เราได้เห็นนะมันเปิดตัวมาบนโลกใบนี้คือมีนักวิทยาศาสตร์พยายามที่จะรีเวิร์สความร้อนของไฟฟ้ากลายเป็นสามารถหลอมเหล็กได้คือสามารถใช้ไฟฟ้าสร้างความร้อนเอาความร้อนไปหลอมเหล็กลงทุนประมาณ 3,000 ล้านดอลลาร์คุณจะได้โรงเหล็กขนาดเล็กมาอันหนึ่งเป็นโรงเหล็กแบบใหม่นะผลิตอะไรได้รู้ไหมฮะผลิตได้ประเภทเดียวคือเหล็กเสริมคอนกรีตเพราะมันร้อนน้อยมากมันทำเหล็กเป็นทรงดีๆไม่ได้มันเลยผลิตเหล็กเสริมคอนกรีตได้อย่างเดียวเหล็กเสริมคอนกรีตมาร์จิ้นสูงหรือต่ำนะมาร์จิ้นต่ำผมควรลงทุนกับเทคโนโลยีนี้ไหมครับเอาใหม่นะผมเป็นเจ้าของโรงเหล็ก10,000 ล้านผมผลิตทุกวันนี้ผลิตได้วันละ10 กว่าตันส่งเหล็กขายได้ทั่วโลกผลิตเหล็กได้ทุกแบบวันนี้มีนวัตกรรมใหม่อันนึงผมต้องเลือกว่าจะลงทุนดีไหมนะ 3,000 ล้านแล้วผลิตเหล็กที่มาร์จิ้นต่ำที่สุดได้เท่านั้นคำตอบก็คือเพราะเวลาเราน้อยนะไม่มี CEO สติดีคนไหนที่จะลงทุนเพราะอะไรครับในวันที่ต้นทุนในการสร้างมันถูกลงมันจะมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามามากขึ้นพอผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเขาจะทำอะไรฮะแข่งกันที่ราคาเกิดสงครามราคาขึ้นสุดท้ายเหล็กที่ชื่อว่าเหล็กเสริมคอนกรีตมาร์จิ้นก็ลดลงจาก 7% เหลือ 6 5 4 3 2 แล้วก็ 1ทุกวันนี้บริษัทเหล็กคุณไปดูงบการเงินได้เลยยอดขาย 2,000 ล้านกำไร 800,000 บาทนี่คือสิ่งที่เราเห็นกันจริงๆตลาดหลักทรัพย์ในไทยในต่างประเทศเป็นเหมือนกันหมดนะฮะมาร์จิ้นมันต่ำมากย้อนกลับไปครับผมเป็น CEO คนเมื่อกี้ถือว่าผมตัดสินใจได้ชาญฉลาดไหมก็ฉลาดนะแล้วอีกอย่างหนึ่งงั้นผมก็ไม่ต้องไปแข่งกับอุตสาหกรรมเหล็กเสริมคอนกรีตสิผมมี capacity ผลิตวันละ10 ตันแทนที่ผมจะผลิตอย่างละ 2.5 ตัน 2.5 ตัน 2.5 ตันผมก็ไปผลิตอันที่เป็นไฮมาร์จิ้นไปเลยถูกไหมเหล็กฉากเหล็กรูปพรรณเหล็กแผ่นแล้วผมก็ได้กำไรดีขึ้นสรุปนะครับ CEO คนนี้ผมสามารถที่จะลงทุนไม่ต้องลงทุนประหยัดเงินลงทุน 3,000 ล้านไปเล่นตลาดที่มันแดงเดือดไม่มีใครได้กำไรเจ๊งกันหมดแล้วผมก็มีมาร์จิ้นที่ดีขึ้นนี่คือสิ่งที่เราเห็นโอเคลองเปรียบเทียบกันฮะโตโยต้าโนเกียแบล็คเบอร์รี่โกดักเห็นเหมือนกันคืออย่างนี้ครับสมมติคุณบอกว่าทำไมโตโยต้าไม่ยอมลงทุนใน EV สมมติคำถามคือคำถามนี้นะผมจะบอกว่าเหมือนเมื่อกี้เลยตอนที่คุณกำลังศึกษาเรื่องพลังงานทางเลือกมันมีอะไรเป็นตัวเลือกบ้างเหรอครับโอ้เยอะมากเลยนะ EV ลงทุนไหม 5,000 ล้านดอลลาร์ลงทุนวิจัยไหม
นี่คือคำถามที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อปี 2005 คำถามคือแล้วถ้าไปวิจัยเราจะกำไรเมื่อไหร่หรอหยอด feasibility ให้พี่หน่อย Finance บอกกูจะหยอดยังไงมันยังไม่มีคนซื้องั้น 5,000 ล้านกับไฟฟ้าแล้วก็มีอีกตัวเลือกหนึ่งนะพลังงานสะอาดเหมือนกันไฮโดรเจนอันนี้ก็ 5,000 ล้านเหมือนกันพี่ลงไหมแล้วก็มีอีกอันนึงนะเป็นตัวเลือกก็คือเป็นจากที่ใช้เอทานอลเดี๋ยวนี้เขาน่าจะสามารถสกัดเมทานอลมาสามารถที่จะย่นเวลาการพังของเครื่องยนต์สิ่งแวดล้อมดีกว่าแต่มันแพงกว่าเอทานอลซึ่งเป็นน้ำมันปกติของเรางั้นหรือเราจะไปลงทุนเรื่องนี้ดีนะสัก 5,000 ล้านแล้วไม่รู้ว่าปีไหนคืนทุนด้วยนะไม่รู้ปีไหนลูกค้าจะ adopt เห็นไหมครับว่าถ้าผมเป็นโตโยต้าผมตัดสินใจยากสุดๆไปเลยลงดีไหมเพราะถ้าลงไปก็ไม่รู้ปีไหนมันจะมาครับผมสิ่งนี้อาจารย์ที่ Harvard เรียกมันว่า innovator's dilemma มันเป็นภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเราเห็นนะว่ามันจะมี innovation เราเห็นแหละว่ามันตลาดมันคงเปลี่ยนแหละแต่กูทำไม่ได้เลยนี่คือคีย์เวิร์ดพอเห็นภาพนะโกดักเหมือนกันครับมันมีนวัตกรรมเกิดใหม่เยอะแยะมากมายให้เขากล้องดิจิตอลก็มีหรือจะเป็นฟิล์มที่สามารถถ่ายได้ยาวขึ้นฟิล์มที่ถ่ายเป็นวิดีโอฟิล์มในขนาดความละเอียดสูงที่เรียกว่า IMAX คือถ้าคุณเป็นโกดักอะมีอะไรให้ลงทุนบ้างคุณจะลงทุนหมดเลยเหรออย่างละ 5,000 ล้านมันไม่ make sense พอเข้าใจนะฉะนั้นด้วยเวลาเราก็จำกัดนะครับเอาเป็นว่าผมจะเล่าให้ฟังว่านี่คือ dilemma นี่คือความน่ากังวลของนักนวัตกรรมของคอร์ปอเรทใหญ่ฉะนั้นบนโลกใบนี้ครับมันจึงถูกสรุปว่านวัตกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นอาจจะเกิดจาก Research Center ที่อยู่ภายในของบริษัทหรืออาจจะเกิดจากสตาร์ทอัพเพราะถ้าสตาร์ทอัพมันเกิดมา10 เจ้านะอันนึงเป็น EV อันนึงเป็นไนโตรเจนอันนึงเป็นเมทานอลมันเจ๊งไปสัก2 ใน 3ไอ้เจ้าที่เหลือคอร์ปอเรทค่อยไปร่วมงานด้วยนี่คือคีย์เวิร์ดว่า innovation มันเกิดขึ้นจากภาพนี้สรุปง่ายๆอาจารย์ของผม Professor Clayton Christensen นิยามไว้ว่านวัตกรรมจะเกิดได้ด้วยทฤษฎีนี้มีอยู่กฎข้อเดียวคือบริษัทหรือว่า corporate you cannot disrupt yourself คุณ disrupt ตัวเองไม่ได้เพราะมันจะเป็นภาพเหมือนที่เรายกตัวอย่างไปเมื่อกี้นี้มันไม่รู้จะลงทุนอะไรเลยแล้วทำยังไงถึงจะรอดล่ะมันทำได้อยู่2 อย่าง1คือสามารถที่จะตั้งที่เขาเรียกว่า corporate spin offคือคุณอาจจะมี R&D Center มี Innovation Center แต่คุณเชื่อไหมครับคุณต้องตั้ง Corporate Spin-off Spin-off คืออะไรบริษัทลูกที่แยกตัวออกมาโดยไม่แคร์ P&L ของบริษัทแม่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมกับอีกการหนึ่งคือลงทุนในสตาร์ทอัพที่จะทำให้ตัวเองถูก disrupt นั่นคือ2 ทางเลือกและ2 ทางรอดของ corporate กับ startup ที่ไปด้วยกันได้ฉะนั้นในยุคแรกๆของ startup เขาบอกว่า startup จะมา disrupt corporate อันนั้นน่าจะเป็นความเข้าใจที่ผิดมากๆเพราะสุดท้ายมันโตไปด้วยกันผมอยากอธิบายตัวอย่างสุดท้ายครับผมมีเวลาเหลือ1 นาทีครึ่งนั่นคือจริงๆแล้วทำไมบริษัท corporate ใหญ่เนี่ยถ้าอยากจะตั้ง R&D center หรืออาจจะอยากแตกบริษัทลูกของตัวเองทำไมถึงทำเฉยๆไม่ได้มันมีความท้าทายครับเช่นทำไปแล้วมันจะ cannibalize แม่ไหมเช่นถ้าผมเป็นโกดักผมตั้งทีมกล้องดิจิตอลถ้าทีมนี้ขายดีแปลว่าฟิล์มกำลังจะขายไม่ดีนะเคส study ของเรื่องนี้ก็คือ Xerox คือบริษัทเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ Xerox เป็นคนคิดอะไรรู้ไหม LAN Local Network นั่นคือเขาคิดสายแลนครับวิศวกรของ Xerox บอกว่าถ้าเราพัฒนาสิ่งนี้คนในออฟฟิศเนี่ยมีอยู่100 เครื่องคอมพิวเตอร์เขาสามารถที่จะส่งเอกสารหากันเซ็นกันโดยที่ไม่ต้องปริ้นเลยก็ได้นะครับผู้บริหารบอก Do you understand Xerox business คุณเข้าใจไหมว่าธุรกิจของ Xerox ทำอะไรเราทำเครื่องถ่ายเอกสารนี่คือที่มาว่าทำไมเครื่องทำไมแลนถึงถูกตัดงบทำไมบิตแมปคือแต่ก่อนคอมพิวเตอร์มันจะเรียกว่า command line ก็คือมีเป็นบรรทัดแล้วคอมพิวเตอร์เนี่ยคือมันเป็นบรรทัดมันไม่มีกราฟิกอย่างนี้นะครับคอมพิวเตอร์ไม่รู้จักรูปภาพนะคุณเอาแล้วนี้ขึ้นมาได้ไงในนี้มันฝังอยู่ 2,000 บรรทัด 4,000 คอลัมน์เราเรียกว่าพิกเซลสิ่งนี้ Xerox เป็นคนคิดแล้วไม่ใช้โยนทิ้งถังขยะงานวิจัยนี้ใครมาเจอรู้ไหมสตีฟจ็อบส์บอกว่าเฮ้ยไอ้งานวิจัยนี้มันมีประโยชน์ว่ะทำไมเราไม่เอามาทำวะ
นี่คือคีย์เวิร์ดฉะนั้นโอเคเวลาผมหมดแล้วแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดครับสิ่งที่อยากจะเล่าวันนี้ก็คือผมได้มีโอกาสทำสตาร์ทอัพแล้วก็ได้มีโอกาสรับเงินลงทุนจากทั้งฝั่งของธนาคารด้วยแล้วก็รับเงินลงทุนจาก VC ต่างประเทศอันหนึ่งที่เห็นคือ innovation เนี่ยมันจะ drive ไปได้ผมตั้งคำถามวันนี้มานานมากเพราะแต่ก่อนเขาบอกว่า corporate มาลงทุนในมึงเดี๋ยวก็โดนทำหมันนะเดี๋ยวก็ไม่เกิดหรอกแต่วันนี้พอได้มีโอกาสไปอยู่ที่ซิลิคอนวัลเลย์มาด้วยรู้สึกว่าเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่แท้จริงว่า innovation เกิดขึ้นยังไงแล้วก็อยากให้มันเป็น mindset ของทั้ง leader ในฝั่งของ corporate แล้วก็ leader ในฝั่งของ startup ว่าเนี่ยคือ how innovation work วันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ Audio Jungle.